นี่คือบรรยากาศวันศุกร์ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนยันเช้าเนี่ยพี่น้องดูพริกไก่มันจะบวมน้ำไหมใครเห็นไอ้นี่บ้างนั่นไงไอ้กระบะแรกนะคะทางขวา radish เฮ้ยจะรอดไหมผักไอคือจะบอกว่าวันนี้พยายามที่จะตั้งกล้องแบบใหม่วัชกุดมาหากินข้าวด้วยกัน วันนี้ก็เป็นในรอบกี่สัปดาห์ที่เราไม่ได้มานั่งกินข้าวด้วยกันเนาะเรียกว่าjättelänge sedan vi åt tillsammans framför kameran. Ja, det var det nog. En vecka sedan kanske. Nej. Vet inte. ไข่เจียวหมูสับแล้วก็ จะเรียกว่าเป็นอะไรจะบอกว่าลาบก็ลาบอะเนาะลาบปลาแซลมอนสไตล์ไอเอง Ja, då börjar man med detta. ลูกโดดก็มีค่ะ Är den stark? Mm. Är den stark? Testa, vad är det? Nej. Det vågar jag inte. Man kan testa lite. Ja. Är det grönsaker som du köpte idag? Det här? Nej, de. Nej. Det här från Salat Thai. Mới đi trênไข่เจียวหมูสับนานแล้วอร่อย Oj. ชิมลาบก่อน Det var jättegott. อร่อย Arr. You like it? Ja. I love it. You love it? Yes, I love it. Imorgon är det Bluegrass festival i Göteborg. Va? Imorgon är det Bluegrass festival. Bluegrass. Vad är det bluegrass? Det är sån här folkmusik från USA. Nästan country. It's like jazz music festival. Ja, ja.
banjo, fiddle, mandolin, guitar, acoustic. and we have Hammarkulle Mm. Hammarkulle Kan det vara. festivalen. Kan det vara. อ๋อ พรุ่งนี้มันจะมีแบบ มีงานที่โกเทนเบิร์กเยอะเลยค่ะ แบบมีให้ดูชมเนาะ แต่ไม่รู้ว่าอากาศจะดีไหมแล้วเราจะไปหรือเปล่า เพราะว่า เพราะว่าพี่ขุนเร่งทำโปรเจกต์จบ และเตรียมตัวทำชิ้นงานที่จะเอาไปประกอบในการสัมภาษณ์งานด้วย เขาโดนเรียกสัมภาษณ์วันอังคารนี้ค่ะ Hur många jobb du skickade? Ja, det är nog 20 stycken nästan. แกบอกว่าแกยื่นใบสมัครงานไปประมาณ20บริษัทแล้วค่ะ Men jag har inte ringt många. Jag har ringt 3 eller 2. 3. ขอลูกโดดอะไรพริกกะเหรี่ยง Men det roliga var att en ville anställa mig som säljare. Han måste ha varit imponerad av mig när jag pratade med honom. มีบริษัทหนึ่ง Men jag är ingen säljare. เขาโทรมาถามอันเดอร์สมัครตำแหน่งเว็บดีเวล็อปเมนต์เนาะเขาก็เลยบอกว่าเขาบริษัทเขาไม่รับคนที่แบบ เพิ่งจบใหม่ๆแล้วยังไม่มีประสบการณ์การทำงาน แต่พอวันหลังเขาก็โทรมาหาเดอร์สบอกว่าเธอทำตำแหน่งเป็นพนักงานขายได้ไหมคืออยู่ในแผนก IT นั่นแหละ แต่ก็คือให้ขายโปรดักต์ของบริษัทด้วยอะไรเงี้ยเป็นพวกแอปพลิเคชันอะไรอย่างเงี้ยอันเดอร์สก็เลยบอกเขาปฏิเสธเขาว่าฉันไม่เหมาะกับการเป็นพนักงานขายอะไรเงี้ยแกบอกว่าถ้าเป็นพนักงานขายที่บริษัทไอทีอ่ะมันเหมือนกับประมาณว่าต้องขายโปรดักที่บริษัทนั้นเขาทำขึ้นอาจจะเป็นแอปพลิเคชันหรือเป็นซอฟต์แวร์บางตัวอะไรเงี้ยแล้วต้องไปพบลูกค้าแล้วก็ไปพูดให้ลูกค้ามีความเชื่อมั่นหรืออะไรเงี้ยเพื่อที่จะซื้อโปรดักของบริษัทแกก็เลยบอกว่าแกน่ะไม่มีความสามารถตรงนั้นอะไรเงี้ยDu tror inte du kan. Men jag tänkte att jag sa till dig att man ska testa ibland. Mm. Men jag behöver mycket erfarenhet som utvecklare. Det är det jag behöver lära mig. Jag förstår det. Mm. คือแกก็อยากทำงาน ในสายที่แกเรียน เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ลืมความรู้ที่เรียนมาเนี่ยกำลังร้อนวิชาใช่ไหมก็อยากเข้าไปทำงานอยากไปศึกษา ถ้าบริษัทไหนเขาให้โอกาสคนที่จบใหม่ๆอ่ะแกก็จะขอบคุณมากMen om de tar emot dig, jag menar de som var som jobbar för webbapplikation eller utvecklare som du ville ha, Ja. men de kanske ville ge dig lite låga lön. Mm. Är du okej? Ja, det beror på hur många jag har att välja på. Finns det 3 företag som är lika intressanta så tar man den som betalar bäst. Okej. Får kämpa på. Ja.
จะไม่พยายามเติมข้าว จะกินข้าวแค่นี้แล้วก็จะกินผักเยอะๆให้ดูแม่ Nej, jag ska ta lite till. Den chilin. Vill du ha den? Nej. Jag har ätit en chili som var så. Den här. Ja. Jättestark. Okej. พริกกะเหรี่ยงจ้ะเม็ดขาวๆแต่เผ็ดมาก กินลงไปแสบท้องหูนๆเลยจ้ะนางตักออก Ja. แต่พรุ่งนี้อยากไปป่า ทำยังไงที่อาจจะทำได้ ทุกสิ่งทุกอย่างในวันเดียวกัน แล้วคุณพอได้ Jag kan smaka en bit. ชิมนิดหน่อย Den är god, den är Tackar. god. Tackar. Vill ni ha det chilisås? Lite Nej. grann? Nej. Okej då. แซ่บจ้ะแซ่บป่ะพี่คุณ Släpp. Släpp. แซ่บ Släpp. ไรบ่ Släpp. แซ่บหลายบ่ Släpp där bara. Du måste svara mig när jag frågar dig det. แซ่บหลายบ่ Släpp. ไม่เคยจำแซ่บหลายครับ Släpp där kropp. สลัดโรมอนสลัดนะคะ ช่วงนี้มันจะหวาน อร่อย น้ำมูกย่อยแล้วจ้ะเพชร มาใหม่ ไอไปปิดเครื่องซักผ้า ปิดไฟ ปิดน้ำเครื่องซักผ้า มันเคยแบบมีปัญหาพอเราซักเสร็จเนาะ พอเราซักเสร็จเครื่องมันก็จะตัดไป มันจะตัด สมมติว่ามันเสร็จปุ๊บมันก็จะออฟไป แต่ว่าไฟมันยังอยู่แล้วเราไม่ได้ปิดสวิตช์น้ำอะค่ะ เคยมีครั้งหนึ่งแบบ ประมาณไม่ใช่ครั้งหนึ่งสิเนาะ หลายครั้งอยู่ตั้งแต่มาอยู่บ้านหลังนี้ประมาณ3 ครั้งได้มั้ง น้ำมันขึ้นมานะคะคล้ายๆกับว่ามันมีเพรสเชอร์อะไรสักอย่างมันดึงน้ำขึ้นมา ห้องน้ำเปียกหมดเลย Den var jättegod. อร่อยไหม Ja. Ja. บอกแล้วว่าอร่อย เอาอีกหมอไอ้เราดูแคนฮอลจริงนะหมอบกว่าได้เนาะ Ja. Jag är nöjd. Jag ska inte äta så mycket. Jag är också jättenöjd. Hur många poäng ska jag ha idag? Ska jag få idag? Idag får du 10. จริงเหรอ Ja. จริงเหรอ Japp. ขอบคุณค่ะ ถึงไม่โกหกนะ True. True โอเคแล้ว True ได้
หืม Mm. วันนี้ได้10 คะแนน แสดงว่า ลาบปลาแซลมอนง่ายจ้ะปลาแซลมอน700 กรัม ลาบหมดเลย เพราะว่า เอาเก็บไปกินพรุ่งนี้ก็ได้หรือว่า ถ้าพี่ขุนจะทำเป็นห่อข้าวไปโรงเรียนเนี้ยจ้ะก็เหมาะมากเพราะว่ามันเป็นอาหารที่แบบ พกพาสะดวก Ta en liten Allora. gurkbit. อืมคุณหอมมีริส Nej tack. อร่อย Jag vet inte vad ska vi laga på min födelsedag men kanske den. Vad tror du? Den är jättebra. Och en till. Och jag ska ha 3 mat då. 3 rätter. Kan man tänka på mer? Kan Men du- gör du den här makrillen eller vad det är med Nej. bruna sås? Är det inte makrill? Nej, aldrig Förstår med du? makrill. Fisk? Nej, jag har gjort kyckling. Nej, det är en fisk också. Jaså? Ja. เมนูอะไรที่ไอเคยทำตอนเลี้ยงครอบครัว แกบอกทำ Där du ด้วย omkokar kanske lax, jag kommer inte ihåg. Du omkokar fisken. Men jag har inte serverat mamma och pappa. Nej. Du kan göra det. Du menar det finns grönsaker, ägg? Ja just det, man tar grönsaker och nudlar och lägger i en liten knyte och fisk. Och så sås. Du menar, Jordnötssås eller vad det är. ja men den är liksom förrätt. Man kan inte äta som mat. Nej okej. เมี่ยงปลา พี่ขุนอยากให้ไอทำเมี่ยงปลา ในวันที่พ่อกับแม่แล้วก็ครอบครัวจะมากินข้าวในวันคล้ายวันเกิดไอเนาะโอเค ไปแล้ว ska vi Ja, avsluta så kan man göra. มันเยอะสิคะ Mm. I very enjoy eating. I can eat a whole night. Why not? แอบไปแล้วนะคะ ถ้านั่งไปเรื่อยๆ ถ่ายไปเรื่อยๆ ก็จะกินไปเรื่อยๆ ค่ะ นี่แหละสาเหตุแห่งความอวบ ยังไงต้องขอบคุณเนาะ ขอบคุณมาก Kopkon krab. ๆ ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจนะคะ เราขออนุญาตลาไปก่อนค่ะวันนี้ นอนหลับฝันดีนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ Savat krab. Bye bye. Vem ska avsluta den? Du är närmast. Åh, Oh. åh.